สวัสดีครับผมนายพลกิจเอกมลรหัสนักศึกษา164204180026นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรม G-Code นะครับนี่นะครับ G90 นะครับเป็นการเดินแบบสมบูรณ์นะครับมีจุดอ้างอิงเป็นจุดเดียวนะครับบล็อกที่สองนะครับ G00ความเร็วรอบ1,200นะครับฟีด0.03นะครับ M03นะครับบล็อกที่สามนะครับ G00 X0 Y0คือพิกัดเริ่มต้นนะครับ Z เท่ากับ4นะครับตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ G01นะครับใช้ G01เป็นการกินงานนะครับมีการกินลึกกินงานคือแบบ Z-2นะครับบล็อกที่ห้านะครับคือ G01ครับ Y80ครับเดินในแนวแกน Y นะครับนี่นะครับ80บล็อกที่6ครับก็ใช้ G01เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในเปลี่ยนแนวนะครับคือเป็นแนวแกน X นะครับ80นะครับเท่ากันนะครับกินรอบเลยนะครับแล้วก็บล็อกที่เก้านะครับใช้ G00นะครับคือยังไม่กินชิ้นงานนะครับ Z2นะครับเหนือชิ้นงานมา2นะเข้าตรงนี้นะครับบล็อกที่10นะครับ G00 X5 Y40นะครับบล็อก11นะครับคือ G01นะครับคือเข้ามาแตะชิ้นงานแล้วนะครับแล้วก็กินไปกินลึก Z2นะครับงานนะครับข้างในนะครับบล็อกที่12นะครับคือกินงานแบบเผื่อโค้งนะครับเผื่อรัศมีโค้งนะครับ R10นะครับ X15นะครับบล็อก13นะครับ G เหมือนเดิมนะครับ G01นะครับกินชิ้นงานเข้ามาครับ X เท่ากับ65นะครับยาวอย่างนี้นะครับ65ไม่เผื่อโค้งนะครับบล็อกต่อไปนะครับคือกินแบบเผื่อโค้งนะครับ G02นะครับจะใช้ G02นะครับ X75ครับ Y40นะครับ R10บล็อกนี้นะครับเผื่อโค้งนะครับ X65 Y30แล้วก็ R10นะครับต้องเผื่อโค้งไว้ตลอด G01 X15นะครับแนวยาวจากตรงนี้ไปตรงนี้นะ G02 X5 Y40 R10นะครับกินรอบเลยนะครับยกมีดขึ้นนะครับก็คือ G00นะครับ X5 นะครับเหนือชิ้นงานแล้วนะจบโปรแกรมนะครับคือ M30นะครับผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ